มีปลาช่อนมาออกมากัดปุ๊บฮะกัดจึ๊บเลยตัวใหญ่ตัวเล็กไม่รู้เหมือนมันกลืนอยู่นะไปลากไปแล้วลากไปแล้วคืนยังคืนเลิกยังอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะได้ตัวจนได้เต็มปากเต็มคำ